ยินดีต้อนรับสู่ Bitcoin เชียงใหม่ Podcast พื้นที่ที่ Bitcoiner และผู้ที่อยากจะเรียนรู้มาพบกัน และแบ่งปันมุมมอง เรื่องราว และไอเดียเกี่ยวกับ Bitcoin เสรีภาพและอนาคตทางการเงิน ไม่ว่าคุณจะเป็น Bitcoiner ตัวยงหรือเพิ่งเริ่มต้น คุณก็สามารถที่จะมาสำรวจโลก Bitcoin ในเชียงใหม่ และที่อื่นๆไปด้วยกัน เชื่อมต่อเรียนรู้ และสร้างชุมชน Bitcoin ที่แข็งแกร่งขึ้นไปพร้อมๆกัน ทีละบทสนทนาผมหายขนาดเลย ผมเห็นมอนึงประมาณ5 รอบอะครับ ผมเนี่ยมันใจเป็นคนที่แบบว่าจบการศึกษาสูงแล้วได้ผมเห็นหูไว้ว่าแม่งชีวิตมันลำบากว่ะเพราะเขาต้องใช้ชีวิตคนเดียวเนี่ยเรื่องเงินเฟ้อมันกระทบทุกคนอยู่แล้วเนาะข้าวของที่เขาใช้ในชีวิตแบบมันเพิ่มขึ้นทุกวันอะแต่ก่อนเตะบอลแล้วก็กินก๋วยเตี๋ยวหน้าโรงเรียนเนี่ยมัน7 บาทแล้วเดี๋ยวนี้มันอย่างป้าไหลคนเดิมอย่างขายเป็น40 Bitcoin มันสอนในอย่างเฮาพ่องเฮามันเปลี่ยนชีวิตเฮาอย่างใดพ่องดีกว่าฐานะทางการเงินของเราเนี่ยเฮามาคิดว่าเฮาจะมาเห็นโอ้เงินรักนี่รักนั่นแล้วใครเป็นคนมาป้ายยาส้มนี่คือเฮาถ้าป้ายยาส้มเนี่ยผมว่าสวัสดีเจ้ายินดีต้อนรับเข้าสู่ Bitcoin เจียงใหม่เจ้าและนี่ก็เป็นเอพิโซดแรกของเฮานะคะและเฮายินดีมากๆเลยที่เฮาจะได้ต้อนรับแขกรับเชิญคนแรกของเฮาครูปิง Bitcoiner จากเจียงใหม่เจ้าสวัสดีครับสวัสดีเจ้าผมครูปิ๊งนะครับเป็นครูสอนเทควันโดแล้วก็เทรนเนอร์นะครับก็เปิดยิมของเก่าอยู่ที่เชียงใหม่นี่แหละครับผมเจ้าครูปิงเฮาจะต้องแนะนำตัวนิดนึงว่าไปมาจะได้อ่ะแล้วก็มาเจอ Bitcoin Learning Center ที่นี่ได้จะได้อ่ะครูปิงถ้าอู้ถึงว่ามาเจอ Bitcoin Learning Center นี่อย่างใดเนาะต้องย้อนไปตรงที่ว่าตอนแรกเลยเนี่ยผมพอได้เห็นศึกษา Bitcoin เนี่ยจากในเน็ตเนาะก็เจออาจารย์ตั้มนี่แหละครับเขาก็ติดตามฟังทำความเข้าใจศึกษามาเนาะแล้วก็เห็นว่าประมาณน่าจะได้ประมาณสัก2 ปีครับแล้วก็เริ่ม2 หรือ 3นะผมไม่แน่ใจแล้วก็เริ่มเห็นประกาศในคอมมูสยามสเตอร์สยามสเตอร์ของได้เห็นว่า Bitcoin Learning Center มีที่เชียงใหม่ตัวผมบอกโอ้มีที่เชียงใหม่ตัวกันมันใกล้ดีเนาะผมเลยแบบสนใจอยากมาครับแต่ก็เวลาผ่านล่วงเลยไปได้มาแต่ก็งานที่ฉลอง100,000 เหรียญที่ผ่านมานี่เองที่ผมกล้าได้มาที่นี่ครับโอ้แล้วเป็นไดพ่องได้มีโอกาสมาได้เจอคนที่มีความสนใจคล้ายๆกันเป็นไดพ่องรู้สึกจะไดพ่องหลังจากที่เฮาอ่าเป็นคนที่ลงทุนเรื่องของ Bitcoin อย่างว่าไปเวลาเฮาจะหาคนอู้ตยก็ยากเนาะอะแล้วพอเฮามาเจอคอมมูนิตีแบบนี้เฮารู้สึกจะไดพ่องค่ะก็ตอนแรกว่าอย่าปิกวันนั้นนะครับวันนั้นที่มาตอนแรกว่าอย่าปิกไปสักกรรมแล้วก็ปิกละเอาไปเอามาน่าจะอยู่จนที่นี่ปิดอะครับ เพราะว่าอาหารเครื่องดื่มฟรีโอ้พี่ฝ้ายซึ่งเป็นเจ้าของที่นี่น่ารักมากก็ดูแลอย่างดีนะครับดูแลอย่างดีอาหารเต็มที่เครื่องดื่มเต็มที่ก็สรุปว่ากับมึนๆไปเหมือนกันครับก็ได้มาเจอเอ่อวันนั้นจะเป็นส่วนใหญ่เป็นฝรั่งเนาะที่มาที่นี่แต่ว่าก็จะมีคนไทยอยู่แล้วก็กลุ่มRightship ทีม Rightship ก็มาตัวเขาก็ได้อู้จากทีม Rightship ก็เหมือนได้มาเจอตัวแต้กูเตื้อพอกันในยูทูบมันเหมือนดาราเหมือนกันนะพอวันนั้นเจอไผ่พ่องหาวันนั้นยูครับยูมายูแล้วก็น้องเทนโดแล้วก็ผมจำชื่อไม่ได้เห็นคนนึงได้เจออาจารย์ตั้มก่อนวันนั้นอาจารย์ตั้มก็มานะตอนช่วงเจ้าอ๋อเอวันอวันฉลอง100,000นั่นนะครับเจ้าอ๋อช่วงเจ้าผมมันจะได้มาช่วงอาจารย์ตั้มเปิ้ลมาทำสเต็กอันนั้นงานอันนั้นหรือเปล่าอันนั้นงานโอ้คนละงานกันเนี่ยคนหละลายงานงานเกินคนละแม่นที่นี่ๆนะต้องบอกเลยว่าเขามีหลายงานมากๆนะคะมีอย่างน้อยก็คือเดือนละครั้งมีตั้งงานอินเตอร์งานคนไทยไหนๆก็อู้มาละอันจะบอกว่าเดือนหน้ามีนานะคะกลางเดือนเขามีงานสำหรับพบปะสำหรับคนไทยนะเจ้าซึ่งตอนนี้เขาได้ทีมเยอะขึ้นละซึ่ง Bitcoiner เชียงใหม่แม่นซึ่งครูปิ้งเนี่ยก็จะอยู่ในนั้นโตยนะใครอยากเจอครูปิ้งต้องมาปิ้งมาเรื่องของไรชิปละเราต้องขอบคุณไรชิปเนาะเอาเข้าแต่เนาะแบบบิตคอยในไทยนี้ต้องขอบคุณไรชิปมากๆเลยที่เป็นตัวที่แบบคือความรู้เกี่ยวกับบิตคอยนะคะแล้วก็ทำให้เป็นคอมมูนิตี้ที่ใหญ่ขึ้นนะใช่ครับวันนั้นก็ได้อู้คุยแล้วก็ได้เจอมันจะน้องๆที่อยู่เชียงใหม่เนาะเห็น2-3 คนที่นี่ในงานก็ได้อู้กันโหมันเลยครับก็อู้กันจันลุ่มมาปอกอู้จันมาขึ้นมาจัน2ต่อขึ้นมาจัน2ไปลงไปขึ้นไปจัน3แล้วก็ลงไปจัน1ใหม่มันแบบเห
เหมือนเฮาอั้นๆน่ะเนาะเพราะเฮาอยู่ข้างนอกเนี่ยมันอู้กับไผบ่ได้พออู้มันอันนี้สีแปลกๆเฮ้ยเพี้ยนๆก็หาเพี้ยนก่อมาอู้เรื่องอะหยังเงินเฟ้อเงินอะหยังเออะหยังเป็น มัน scammer ก่ออะอย่างอันน่ะมันอู้ยากครับเพราะเฮาอู้กับคนข้างนอกมันแบบเหมือนว่าเฮาอยากหาเพื่อนที่มันเข้าใจเฮาสักคนเนี่ยพอมาที่นี่มันใช่เลยอย่างงี้ครับมาวันนั้นนะเฮาก็อู้ยาวไปเลยครับได้ถามสารทุกข์สุกดิบกันนู่นนี่มีคอเดียวกันนะครับก็เลยรู้สึกประทับใจตั้งแต่วันนั้นเลยครับที่Bitcoin Learning Center รู้สึกว่าดีโชคดีสำหรับชาวเชียงใหม่ที่มันแบบมีใกล้ๆเฮาแล้วสถานที่สวยๆอะผมว่ามันดีเนาะประทับใจครับประทับใจผมแม่นว่าประทับใจแม่นครับ แล้วก็อันย้อนไปก่อนใครเป็นคนมาป้ายยาส้มนี่ให้เฮาอันอย่างที่ทำให้เฮารู้สึกว่าเฮ้ย Bitcoin มันเป็นสิ่งที่ใช่สำหรับเฮาผมถ้าป้ายยาส้มเนี่ยผมว่าเป็นอาจารย์ตั้ม มันก็เพิ่นก็บ่ใช่แบบมาตั้งใจป้ายก็เพิ่นก็ทำของเพิ่นอยู่แล้วอู้เพิ่นอยู่แล้วเนาะผมเนื่องจากก็เดิมทีเราก็เหมือนว่าเราก็ชอบดูอันนั้นอันนี้ในอินเทอร์เน็ตอยู่แล้วแต่ว่าดูอย่างนี้มันแบบเป็นเกี่ยวกับการลงทุนการนั่นนู่นนี่การธุรกิจการทำธุรกิจอย่างเงี้ยหาความรู้เพิ่มอย่างผมก็ชอบแบบพอๆในยูทูบอยู่แล้วไงแล้วก็ในเฟซบุ๊กพ่องเนาะแล้วก็มีของอาจารย์ตั้มเด้งขึ้นมาแล้วก็น่าสนใจดีก็เห็นว่าตอนผมน่าจะเตื้อแรกน่าจะเห็นตั้งแต่ก่อนโควิดนะครับก่อนโควิดที่ผมเห็นเตื้อแรกแต่ตอนนั้นมาซื้อเตื้อเห็นอาจารย์ตั้มมาผมก็ลองฟังดูฟังคอนเซปต์มันว่ามันเป็นอย่างใดคืออันอย่างไอ้ครับแต่ว่าก็ยังไม่ค่อยเข้าใจตอนแรกๆแล้วพอหลังจากนั้นไปสักน่าจะช่วงโควิดครับช่วงโควิดผมเริ่มซื้อกับนี่มันเหมือนเฮามีแบบว่ามีส่วนร่วมกับมันแล้วเฮาซื้อมันละเฮาก็สนใจที่จะศึกษาเพิ่มขึ้นครับก็จากอาจารย์ตั้มเนี่ยครับที่เหมือนเป็นคนป้ายยา คำพูดไอ้อย่างของอาจารย์ตามที่ทำให้รู้สึกว่าเฮาต้องลองศึกษาดูผมจำคำพูดเป็นว่ามาได้แต่ว่าผมรู้สึกว่าเรื่องที่ผมสนใจที่อาจารย์ตั้มพูดคือเรื่องเงินเฟ้อเพราะผมรู้สึกว่ามันเฮ้ยมันแต่ว่ะมันเป็นอย่างอี้กะมันเกิดขึ้นเพราะอย่างอี้มันมีเหตุปัจจัยอย่างอี้มันเลยเกิดขึ้นเพราะว่ามันปริ้นเงินนักๆเงินมันเลยเฟ้อไม่ใช่ว่าเงินเฟ้อเนี่ยมันก็เฟ้อของมันอยู่อันมันเป็นเรื่องธรรมดาธรรมชาติเหมือนที่เราเข้าใจมาตั้งแต่แรกมันมันเป็นเรื่องที่มีมันมีเหตุมีผลมันเกิดมีคนสร้างมันขึ้นมาทำให้เงินเฟ้อเกิดขึ้นเนี่ยครับผมก็สนใจตรงเรื่องจุดนี้เป็นจุดเรื่องที่ผมทำให้ผมสนใจบิตคอยน์นะจากจุดนี้เลยครับเพราะว่ามันกระทบเงินเฟ้อมันกระทบกับชีวิตเฮาตัวก่อมันก็เลยทำให้เฮารู้สึกว่าเฮาน่าจะศึกษาเพิ่มมากขึ้นโอ้ใช่เลยครับถ้าอุ้ยนะว่ามันต้องเรื่องเงินเฟ้อมันกระทบทุกคนอยู่แล้วเนาะผมว่าหลายๆคนก็น่าเป็นเหมือนผมนะก็คือแบบพอได้ยินนะว่าราคาของข้าวของที่เราใช้ในชีวิตประจำวันมันเพิ่มขึ้นทุกวันอ่ะมันอย่างเพิ่มขึ้นกว่าแต่ก่อนว่าก๋วยเตี๋ยวสมัยละอ่อนมันอย่าง7 บาทแล้วเดี๋ยวนี้มันอย่าง40ว่าอย่างเงี้ยแต่ก่อนเตะบอลแล้วก็ไปกินก๋วยเตี๋ยวหน้าโรงเรียนเนี่ยมัน7 บาทแล้วเดี๋ยวนี้มันอย่างป้าไหลคนเดิมมันอย่างขายเป็น40ไปแล้วอย่าแต่ก่อนเท่าอย่างกี่7 บาทรู้สึกว่ามันต้องมีอย่างที่มันแบบสักอย่างหนึ่งแต่เฮาบ่ฮู้ไงตอนนั้นแต่ได้ยินจากอาจารย์ตามมาอู้เขาก็มันปริ้นเงินมานักๆพอมีคนปริ้นเงินมานักก็ทำให้เงินเฟ้อข้าวของแพงขึ้นแล้วจุดเนี้ยผมว่าทุกคนจะต้องได้รับผลกระทบเหมือนกันหมดแล้วทุกคนน่าจะพอได้ยินจุดเนี้ยผมว่าหลายๆคนก็น่าจะเข้ามาจากเรื่องเงินเฟ้อหลังจากที่อาจารย์ตั้มบอกว่าเงินเฟ้อเนี่ยมันมีผลกระทบกับเฮาตอนนั้นเนี่ยเฮาเริ่มต้นศึกษาอย่างใดพ่องค่ะเงินเฟ้อมันมีผลกระทบกับเฮาผมก็เนี่ยครับไล่ไปเลยว่าเริ่มจากคนปริ้นเงินมีคนปริ้นเงินเป็นปริ้นเงินมาจากไหนใครเป็นคนปริ้นเงินเนี่ยผมก็แล้วมีคนปริ้นเงินได้ก็คือรัฐบาลเนาะ1รัฐบาลแล้วก็2ก็คือทางธนาคารพาณิชย์ธนาคารทางเอกชนเองก็ปริ้นได้และประชาชนเองก็ไปกู้มาจากธนาคารเนี่ยก็เริ่มเข้าใจว่ามันมีเงินที่ผลิตเพิ่มใหม่มีหลายขั้นมีหลายตอนมันเลยเกิดเงินเฟ้อขึ้นก็เริ่มเข้าใจเป็นขั้นเป็นตอนมาทั้งที่ต้องออกตัวก่อนว่าผมเนี่ยมันใจเป็นคนที่แบบว่าจบการศึกษาสูงเท่าใดผมเอาง่ายจบม.6 กศนมาได้คือผมเป็นคนย้อนไปหน่อยเนาะผมเป็นคนดื้อเกเรแต่ก่อนนะครับแล้วผมก็นี่เล่าแบบสั้นๆนะครับแล้วพอได้เป็นทหารแล้วก็เห็นเพื่อนอย่างเจ้าไม่เป็นทหารเกณฑ์ครับทหารเกณฑ์เป็นช่วงนั้นอายุ21พอดีแล้วก็ต้องไปเกณฑ์อาหารแล้วช่วงนั้นชีวิตก็เคว้งผมก็เลยว่าลองไปเป็นดูไม่ซักมองใดว่าทหารนี่นะสมัครเลยมันก่อนสมัครเลยแล้วสมัครด้วยคำว่าวุฒิก็มีอันนี้เขาเนี่ยก็ได้เป็น2 ปี
พอจุดที่ผมเริ่มอยากจะเรียนเนี่ยเพราะตรงนี้แหละพอเข้าไปเป็นทหารปุ๊บเฮาแม่งก็ฝึกหนักเนาะทหารถ้าใครเคยเป็นเนี่ยทหารเกณฑ์เนี่ยมันจะฝึกหนัก3-4 เดือนแรกอะฝึกหนักขนาดแต่ผมเป็นทหารเกณฑ์อยู่ที่กองบิน CS นะครับเชียงใหม่เฮาเนี่ยแล้วก็วันหนึ่งที่ช่วงที่ฝึกอยู่แดดร้อนขนาดฝึกอีทก็อีทแล้วก็เฮาก็หันเปื้อนที่มันจบปริญญาตรีเนาะอยู่บนห้องบก.ห้องทำงานน่ะเย็นสบายกดคอมแต๊กๆๆๆๆผมว่าโอ้อีหานั่นอย่างเฮียนหน่อยดีกว่าเฮ้ยมันทำต้องมาอิดกว่าเขาอิดกว่าเปื้อนเนี่ยเลยจุดนั่นเป็นจุดเริ่มของผมจบม.6 ไปเรียนกศนในฮั่นจนจบม.6 ครับก็เลยว่าย้อนปิ๊กมาว่าเอาเป็นคนแบบว่าเฮาการศึกษามาสูงเท่าใดก็เลยอาจจะเข้าใจเรื่องอย่างซับซ้อนที่แบบว่าเป็นพื้นฐานเป็นหลักการของ Bitcoin เนี่ยไม่ค่อยได้แบบทะลุพุโป่งแต่ว่าผมก็เข้าใจที่สำคัญจุดสำคัญเข้าใจในแบบตัวเก่านะครับจะประมาณนี้แต่แบบดีมากๆเลยที่อู้ถึงเรื่องนี้ขึ้นมา Bitcoin เนี่ยมันดีตรงที่ว่าบอกว่าคุณจะมาจากไหนพื้นฐานจะใดคุณก็สามารถที่จะเข้าถึง Bitcoin ได้แม่นครับเพราะผมต้องอู้อย่างนี้ก่อนเพราะว่าคนส่วนใหญ่ที่ผมยิ่งมาเจอ Bitcoiner เหมือนกันนะส่วนใหญ่ผมเห็นเป็นวิศวะเยอะเลยมันมีความรู้เก่งๆกึดอย่างหุ้นลึกลักเข้าใจหลักการหุ้นลึกแต่ผมก็เข้าใจแบบระบบเรื่องราวที่เขาเข้าใจแบบของเฮาเนี่ยเรื่องเงินเฟ้อเรื่องผลิตเงินพื้นฐานอย่างเงี้ยแก้มอันมันก็ทำให้เฮาคลิกแล้วมันมันแบบปกติเฮาต้องทำอย่างสักอย่างให้เฮาแบบว่าช่วยตัวเก่าให้รอดเนี่ยหาทางรอดของตัวเก่าให้ได้เนี่ยเมื่อกี้ผมเข้าใจเมื่อกี้แล้วผมก็หาทางผมก็ซื้อ Bitcoin เก็บเลยแล้วก็ช่วงโควิดเป็นช่วงที่ทุกคนเนี่ยอาจจะว่างเนาะเป็นช่วงที่อันมีเวลาใช้ชีวิตกับตัวเองเยอะทีนี้ตะกี้อันครูปิงบอกว่าซื้อ Bitcoin ในช่วงของโควิดแม่นก่อแม่นครับต้องอู้ผมซื้อประมาณ4 ปีละซื้อประมาณ4 ปีแต่เอาแต่เนี่ยผมเริ่มมาศึกษาแบบจริงจังและอินมากเนี่ยประมาณ1 ปีที่แล้วแต่3 ปีก่อนหน้าเนี่ยผมก็ใช้หลักการที่อย่างอาจารย์ตั้มฟังอาจารย์ตั้มลุงชโลกนะครับเพิ่นก็ว่า DCA ไปเล็กๆน้อยๆเขาก็ DCA ไปเดือนละ 1,000-2,000 ในช่วงที่มันราคา 16,000 ที่มันช่วงแล้วที่มันตลาดมีที่มันตกลึกๆน่ะผมก็ได้เหมือนกันแต่ผมก็ได้ราคาใน 1,000-2,000 บาทของผมเนี่ยขอแบบว่าอวดหน่อยให้ราคาตามนั้นสุดยอดแต่ได้ 1,000-2,000 แต่ว่ามันเป็น DCA มันเป็นเงินน้อยเขาต้องกึดไงพี่ฟ้าเขาก็ซื้อไปเตอะอย่างเงี้ยเขาไม่ได้กึดอย่างนักเขาก็เมินฟังพ่องอย่างเงี้ยครับเพราะมันเป็นตังค์เหมือนตังค์น้อยเนาะแต่กับนี้พอเริ่มจะมาเล่าถึงจุดที่ว่าอย่างถึงมาสปีดศึกษาเพราะว่าพอซื้อไปเนี่ยผ่านไป 2-3 ปีเนี่ยมันก็ค่อนข้างเงินต้นค่อนข้างเพิ่มขึ้นเนาะเป็นจำนวนหนึ่งในระดับสัก 50,000 แสนอะไรประมาณเนี้ยแล้วพอนี้คำนี้ราคามันเริ่มขึ้นจากปีที่แล้วเนี่ย1 ปีแล้วมันราคาก็เริ่มขึ้นมา 25,000อย่างเขาจะได้33,000เนี่ยเขาเริ่มเฮ้ยเหี้ยมันมามันปิกมาว่ะมันอย่างปิกมาว่ะก็เนี่ยมันอยากฮู้แล้วจากเงินเฮาไม่ใช่จากสมมุติ100,000มันขึ้นไปเพิ่มมันเห็นแบบเฮ้ยมันอย่างปิกมามันทำให้แบบเฮาสนใจอยากจะซื้อไงเพราะได้เขามูลค่ามันเพิ่มไว้เนี่ยแล้วพอรีบศึกษารีบสปีดก็ได้ช่วงราคานะครับซื้อราคาที่ 33,000 มันเพิ่ม 33,000 44,000 55,000 ไล่มาถึง 60,000 นะครับช่วงนี้จะนักผมไปซื้อช่วงนี้นักมีกำลังใจไงมีกำลังใจแม่นมันเห็นตัวเลขว่ามันเติบโตอ่ะพอร์ตเฮามันโตขึ้นมันที่อาจารย์ตามว่ามันแตะอ่ะคือย้อนไปในช่วงตลาดหมีนี่มันเงียบมันซึมมันเหงาบ่ค่อยมีแบบมันกลัวบ่ค่อยมีถึงอู้ถึงนะครับแต่พอมันปิกมาแล้วเฮาได้อยู่ในช่วงตลาดหมีรู้สึกว่ากำลังใจมันมาครับเฮาก็เลยแบบเฮาก็เลยเหมือนแบบเฮาอยู่ในช่วงนั้นมาช่วงนี้มันขึ้นแล้วเฮาก็ต้องไปต่อไปศึกษาต่อก็เลยมาถึงจุดเนี้ยครับมาถึงวันเนี้ยว่ามันไปเพิ่มน้ำหนักช่วงนั้นนะครับเจ้าอู้กันมาถึงขนาดนี้แล้วถ้าอาจารย์ตามได้พออยู่ก็ถ้าจะยิ้มเนาะทีมงานไรชิฟก็ถ้าจะยิ้มขนาดเลยเพราะว่าคือกลุ่มเนี้ยกลุ่มไรชิฟเนี่ยเป็นกลุ่มที่เปลี่ยนแบบเปลี่ยนประเทศเปลี่ยนคนในสังคมจริงๆนะทำให้คนกลุ่มหนึ่งแบบว่าเข้าใจอย่างมากขึ้นลึกซึ้งมากขึ้นเนาะทีนี้จะถามว่าเราเริ่มศึกษาอย่างจริงจังแล้วถ้าเกิดว่าจะบอกแบบหนังสือที่ประทับใจหรือว่าบทความที่ประทับใจอย่างเงี้ยเวลาเราศึกษาเนี่ยพอจะเล่าให้ฟังได้ก่อนว่าอันไหนชอบสุดเกี่ยวกับ Bitcoin เนาะเจ้าถ้าเป็นหนังสือครับที่ประทับใจก็แรกๆเลยก็นะครับตามสเต็ปเหมือนคล้ายๆ Bitcoiner ทุกคนก็คือ Bitcoin Standard ก่อน Bitcoin Standard นะคะถ้าใครยังเป็นเวอร์ชันของอาจารย์ตั้มเปิ้นแปะ
แต่เพิ่นว่าเห็นว่าตอนนี้กำลังจะมีออกเวอร์ชันใหม่มาแบบว่าเรียบเรียงใหม่คืออ่านง่ายกว่าเดิมอีนะครับก็เหมือนเป็นแบบคัมภีร์ของBitcoiner เนาะเหมือนเป็นไบเบิลนะคะถ้าเกิดใครยังไม่ได้อ่านลองไปอ่านดูใช่ครับดีเลยครับแต่เอาแต่บ่ค่อยรู้เรื่องเพราะว่าเป็นอาจารย์มหาลัยเขียนเนาะเปิ้นก็ใจศัพท์วิชาการเนาะอาจจะเป็นที่เฮาเองตัวก็ได้เพราะว่ามันเป็นเรื่องอย่างที่มันแบบเฮาบ่ชินน่ะมันใหม่สำหรับเฮาเนาะมันก็ค่อนข้างหลักการบางอย่างถึงแม้ว่าจะเขียนให้มันง่ายแล้วแต่เฮาก็บ่ค่อยเข้าใจแต่ว่าเฮามาเป็นหยังเฮาวิธีผมนะเฮาหัวจ้าเฮาอย่างเป็นเฮาเนี่ยหนักๆเนี่ยเจือๆเนี่ยบ่อยๆเนี่ยเดี๋ยวมันซึมของมันคนเดียวเดี๋ยวมันเข้าใจของมันคนเดียวแต่เหมือนเรื่องบิตคอยน์เนี่ยผมก็ฟังตอนแรกบ่ค่อยรู้เรื่องนะแต่พอฟังไปนักฟังไปเจือมันเริ่มรู้เรื่องเฮ้ยรู้เรื่องของมันคนเดียวรู้เรื่องที่เฮาก็มันรู้เรื่องตอนไหนเฮาก็มารู้ครับแต่เน้นทางฟังบ่อยๆฟังบ่อยๆครับเจือคือบ่อยๆนะคะเจือบ่อยๆเจ้าแบบบางทีอ่านภาษาเหนือบางคนก่อนเลเวลค่อนข้างแบบว่าเลเวลลึกเนาะเขาก็จะแปลห้องเนาะเขาจะแปลห้องกอบพี่ฝ้ายว่าวันนี้เขาจะอู้ภาษาเหนือกันเนอะผมก็ยังไงดีอู้บ่ค่อยทอบตัวยังไงโอ้โหเลเวลภาษาเหนือเปิ้นนี่ระดับ advance ค่ะ advance นะคะต้องมีการแปลห้องเนาะเผื่ออ่านน้องๆอย่างนะเปิ้นนะรุ่นใหม่เปิ้นอาจจะตันลึกขนาดนี้ไงแม่นรุ่นใหม่มันบางศัพท์ลึกแต่หรอเจ้าอันนี้คือภาษาเจียงใหม่ภาษาเหนือสำเนียงเจียงใหม่ตัวนั้นเนี่ยสำเนียงเจียงใหม่ตัวคนเจียงใหม่ครับคนเจียงใหม่ยินดีขนาดเลยอ่ะที่ได้มาอู้ตัวอ่ะปิ๊กมาที่หนังสือที่เฮาอู้กันเนาะBitcoin Standard ครับBitcoin แล้วก็ถ้าบทความเนี่ยมันได้มีอันไหนเป็นพิเศษครับแต่ว่าอ่านหมดอะถึงวันนี้ก็ยังอ่านติดตามเนี่ยที่ชาว Bitcoiner ชาวไลฟ์ชิปคนทั้งหลายที่เปิ้นโพสต์ผมก็อ่านตลอดนะแต่ว่ามันได้มีอันที่ว่าอันไหนประทับใจเป็นพิเศษมันได้มีครับแต่ว่ามันเพราะว่ามันก็เนื้อหามันก็อิงเกี่ยวกับเงินเฟ้อเกี่ยวกับ Bitcoin Standard อะไรอย่างเงี้ยเนาะประมาณนั้นครับอันนี้ก็ถือว่าเป็นแฟนคลับแบบตัวยงเลยนะของอาจารย์ตั้มแล้วก็ของไรชิฟนะคะใช่เพราะว่าเป็นแบบสื่อการเรียนรู้ Bitcoin ได้แบบอันดับต้นๆเนาะแม่นของประเทศเลยผมว่าส่วนใหญ่เราก็ต้องศึกษาจากนั้นแหละนี่ไงเปิ้นผลิตคนได้แล้วอ่ะเปิ้นผลิตออกมาแล้วนั่งอยู่ตรงนี้แล้วก็นั่งอยู่ข้างๆนี่ตัวที่กล้องมาได้แพนไปหานะอู้แล้วขนลุกเลยเพราะว่าต้องขอบคุณนะครับต้องขอบคุณที่คือความรู้ว่าสิ่งที่ทำที่ไรชิอาจารย์ตั้มก่อนเลยเนี่ยอาจารย์ตั้มแล้วก็ทีมไรชิทำเนี่ยมันแบบเปลี่ยนชีวิตคนได้แต่นะหลายคนได้แต่เพราะว่าจะเราไปเตื้อมันข้อมูลเป็นภาษาอังกฤษแล้วบางเตื้อผมเนี่ยผมว่าเก่งภาษาอังกฤษมันก็มาฮู้เรื่องได้อาจารย์ตั้มได้ทีมอาชีพมาแปลมาอย่างเงี้ยก็แบบทำให้เราเข้าใจไปเห็นระดับแล้วพอเข้าใจเขาก็กล้าเก็บกล้าถือมันก็ทำให้เรามีวันนี้ก็ได้เห็นเงินแบบที่เราเคยเห็นเนี่ยอย่างประมาณนั้นนะครับถ้าเราทำงานอยู่ต่อเนื่องก็คงแบบมันก็มีเอาย้อนไปก่อนว่าผมเป็นคนค่อนข้างสติ๊กอยู่แล้วค่อนข้างแบบมีวินัยโดยเก่านี่นะผมเก็บเงินถึงแม้มันจะอู้ถึงว่าเป็นระบบเฟียดอย่างนี้นะแต่ว่าผมก็ยังเอาตัวรอดอยู่เพราะว่าผมเฮาเป็นคนแบบกินน้อยกว่าที่หาได้เนาะเฮาจะเก็บเงินอะไรอย่างเงี้ยผมก็ไม่ค่อยมีปัญหาเรื่องที่ว่ามันรู้สึกที่ว่าข้าวของมันแพงจนเดือนจ่ายมาปอยแต่ผมเนี่ยจะเป็นคนมีวินัยแล้วผมก็จะไปหาซื้อเด้อผมว่าได้ตังค์ไม่ใช่กูจะหากินน้อยกว่านี้คือได้อย่างนั้นเนี่ยแต่ผมก็เข้าใจนะว่าคือโดยทั่วไปโดยหลักแล้วโดยมาตรฐานแล้วมันคือราคามันขึ้นมันก็ทำให้ลำบากแม้กระทั่งผมเป็นคนเองพอถ้ามันมามีเรื่องเงินเฟ้อมันก็ยิ่งทำให้เงินเก็บเพิ่มขึ้นเจ้าย้อนมากับตรงนี้ก่อนนะครับว่าเราเป็นคนมีวินัยก็เลยไม่ได้รับกระทบเรื่องนี้แต่ใดแต่กี้ไอเปิ้ลคือคีย์เวิร์ดมาแล้วเปิ้ลมีวินัยทีนี้พี่ฝ้ายก็เลยจะถามเรื่องสมมติว่าเป็นคนมีวินัยแล้วเนี่ยพี่ฝ้ายอยากถามว่าการออมอะค่ะการออมในชีวิตของเฮาเนี่ยเฮามีกลยุทธ์อย่างใดดีกว่าในการออมในฐานะคนปกติคนหนึ่งที่แบบทำงานทำธุรกิจของตัวเก่าเนี่ยผมก็ได้มาจากอ่านหนังสือได้มาจากฟังเนาะก็แบ่งตังค์เป็น5กองอย่างเงี้ยเจ้าเป็นเหมือนเพื่อการลงทุนอะไรอย่างเงี้ยเนาะท่องเที่ยวอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เพื่อการให้เพื่อสุขภาพแล้วก็ใช้จ่ายของเราส่วนตัวอย่างประมาณนี้นะผมอาจจะจำบอกได้ไม่หมดแต่ประมาณเนี้ยแบ่งเป็น5กองแล้วผมจะแบ่งผู้นี้ไปก่อนนะครับ10% จากรายได้ที่เขาได้มาเจ้าครับแล้วก็แฮมที่เหลือเกินนึงเขาก็ใช้จ่ายค่าใช้จ่ายของเขาเจ้ามันก็เลยจะทำให้เราติดนิสัยเนี่ยมาเราก็จะมีเวลาเราจะ
ไปแอลเฮาก็มีเงินกองนี้เฮาก็มีงบบัดเจ็ตบางอีเฮาก็ฮู้ละเฮาจะช้อปปิ้งเฮาก็เพื่อความสุขนิดๆน้อยๆของเฮาคือมันชีวิตมันมีชีวิตชีวาก็กองนี้เพื่อลงทุนมันก็มีประมาณบางอีผมก็ว่ามันก็เวิร์กดีครับวิธีส่วนตัวของผมนะแล้วจุดไหนที่ทำให้เรารู้สึกว่าเนี่ยบิตคอยเนี่ยใช่เลยนี่คือสิ่งที่เราได้ตามหามาแล้วเราได้เจอมันอะจุดไหนที่เรารู้สึกว่าเราไม่ได้ถูกหลอกทุกคนจะคิดว่าบิตคอยนี่เป็นสแกมก่อเป็นแชร์ลูกโซ่ก่อจุดไหนที่ทำให้เรารู้สึกว่ามันเป็นของจริงละสำหรับเราแม่นอู้ถึงไอ้ส่วนคนส่วนใหญ่ก่อนที่เข้ามาที่บิตคอยส่วนใหญ่คิดว่าบิตคอยเป็นสแกมเป็นอะไรอย่างเงี้ยคริปโตเคอเรนซีอย่างเงี้ยต้องเข้ามาแบบว่าความเสี่ยงหนักๆก่อนเนี่ยนะครับเนาะแต่ว่าผมน่าจะเข้ามาด้วยการที่ผมไม่ได้เข้ามาไปยุ่งเหรียญอื่นเลยมาแตะเหรียญอื่นเลยผมฟังจากอาจารย์ตั้มแล้วผมก็เข้ามา DCA เลยเพราะว่าอาจจะเป็นพื้นฐานที่ว่าพอต้องเล่าย้อนปีกไปละผมนะหายโวย13เนี่ยผมออกบ้านละแล้วก็หายใช้ชีวิตทั้งนอกมาเฮาหนวนทานชีวิตโวยแล้วเฮาก็เห็นหูโวยว่าแม่งชีวิตมันลำบากว่ะเพราะเฮาต้องใช้ชีวิตคนเดียวเนี่ยมันมีพ่อแม่เลี้ยงขอตังค์พ่อแม่ไว้ได้มันลำบากเฮาก็2 ปีนะ 2-3 ปีนะผมใกล้ละเพราะมันต้องไปนอนบ้านคนนั้นทีคนนี้ทีย้ายไปนอนบ้านคนนั้นคนนี้กันมันเหนื่อยมันลำบากครับแล้วผมก็เปาะยางละหาซอกการเนี่ยดีกว่าเลี้ยงแต่เก่าแต่ก็ยังยืนยันอยู่นะครับว่าห้ามมาปิ๊กไปหาพ่อแม่ละก็จะเอาชีวิตไปครับก็16ก็เริ่มหา16 17ก็เริ่มทำงานมันก็เลยมีประสบการณ์ชีวิตที่มันเร็วหน่อยครับก็เลยทำให้พอมาเจอเรื่องบิตคอยเนี่ยเหมือนว่าเราผ่านอย่างชีวิตอย่างมาพอสมควรละแล้วก็เดิมเนี่ยเป็นคนชอบสนใจแบบว่าศึกษาเรื่องชอบเฝ้าสังเกตตัวเก่าและเรื่องแบบว่าขัดเกลาตัวเก่าอย่างเงี้ยครับถ้าเรื่องธรรมะอย่างพอเรามีเรื่องพวกนี้มันก็เหมือนแบบฐานของเรามันก็ไม่ได้แบบว่าอย่างที่มันอยากจะแบบรวยเร็วๆอย่างที่มันเราก็ไม่ค่อยอยากเท่าใดเราก็จะใจสติเข้าไปว่าฟังอาจารย์ตามอาจารย์ว่าเก็บออมก็เก็บออมนี่คือมันเติบโตเราก็แบบนี้แหละดีแล้วเป็นวิธีการที่โอเคแล้วอย่างอื่นก็ไม่ต้องเอาอย่างที่เราก็ใจละกันว่าอย่างมาเข้าใจเขาก็บ่ลงทุนมันก็เหมือนของบริเวณว่าเฟดอย่างเงี้ยที่เพิ่นว่านะเขาก็เน้นตรงนั้นเขาก็ว่ามันก็แต่นะผมก็เริ่มมาจากตรงนั้นก่อนครับแล้วก็ย้อนไปอย่างก็คำถามแล้วไปไหนมั้งคำถามประมาณว่าอย่างที่ทำรู้สึกว่าบิตคอยคือสิ่งที่ใช่ที่แบบใจแชร์ลูกโซ่ละอย่างที่ทำให้เราเข้าใจขนาดนั้นน่ะที่ทำให้เราตกผลึกอะค่ะว่าเฮ้ยบิตคอยคือแบบสิ่งที่เราสามารถออมเงินได้อะตรงจุดไหนกับของผมเนี่ยจุดเรื่องเงินเฟ้อนี่เลยครับที่จุดที่ฟังว่าว่าบิตคอยเนี่ยมันหลักการมันมีเต้าอี้มันผลิตเพิ่มมาได้นะครับแล้วมันเป็นโคดมันมีมันดีเซนทรัลไลซ์มันมีตัวกลางนี่เนาะแต่ผมก็ตรวจบัดจ้างนะเอาแต่don't trust verify นะผมก็ได้ยินชาวบิตคอยเนอร์อู้กันนะแต่ผมก็ตรวจบัดจ้างผมก็ใช้วิธีคือคนเก่งๆอย่างอาจารย์ตั้มอย่างวิศวะทั้งหลายนะตรวจแต่แล้วผมก็ไปส่องพอเขาเอาเพราะเขาส่องแล้วนี่เขาก็ส่องเขาเนี่ยมาจ้างเราทำค่อยถนัดหรอเขาก็จังใจวิธีของเขาเนี่ยส่องพอคนเก่งมันตรวจอย่างอันมันตรวจแล้วอะเขานี่มันตรวจแล้วเขาเชื่อว่ามันก็เป็นอันแต่เพราะเขาตรวจแล้วแต่เขาเนี่ยมาจ้างนะครับผมก็เชื่อว่ามันเป็นอันแต่เพราะมันเป็นโคดมันเปลี่ยนแปลงมาได้แล้วเรื่องดีมานด์ซัพพลายผมก็กล้ามาเข้าใจตอนเข้าใจแต่ว่าได้ยินมาเมินละแต่มาเข้าใจแต่ว่าตอนศึกษาบิตคอยเนี่ยเรื่องดีมานด์ซัพพลายเนี่ยผมเข้าใจว่าอย่างที่มันมีจำกัดเนี่ยมันก็จะมูลค่าเพิ่มอย่างที่มันมีนักมูลค่ามันก็จะลดลงอย่างประมาณนี้ครับสุดยอดเลยแม่นถ้าเราเข้าใจเรื่องของเงินเฟ้อดีมานด์ซัพพลายเรื่องของการมีอยู่อย่างจำกัดของบิตคอยอย่างเงี้ยมันก็เป็นเรื่องที่ง่ายมากที่จะเข้าใจบิตคอยนะคะแม่นครับผมเรื่องจุดนี้เลยครับที่ผมทำเข้าใจบิตคอยทีนี้พอเราเป็นคนที่เก็บออมเงินในบิตคอยแล้วเนี่ยบิตคอยมันสอนในอย่างเฮาพ่องเฮามันเปลี่ยนชีวิตเฮาอย่างใดพ่องดีกว่าบิตคอยเป็นชีวิตเฮาปิดชีวิตเรื่องอันดับแรกเลยคือเรื่องฐานะทางการเงินของเฮาเนี่ยเฮามาคิดว่าเฮาจะมาเห็นเงินลักนี่ลักนั่นก็ว่าจากเดิมเฮามีมอกลักแสนนี่เฮาก็แล้วนะอย่างพอเฮามาลงทุนบิตคอยแล้วก็พอเราเริ่มศึกษาเริ่มเข้าใจแล้วเริ่มมันเป็นอันแต่ว่ามันเกี่ยวกับดีมานด์ซัพพลายแต่พออยู่มากับมันมาระยะนึงว่ายิ่งผ่านโควิดมาเงินแม่งมันถูกผลิต 40% เหมือนที่กราฟมันบอกที่ข้อมูลสถิติมันบอกมันก็แต่ว่าราคาบิตคอยมันเลยถึงมาถึงตอนเนี้ยมันทำให้เรายิ่งแบบรู้สึกมั่นใจมันคงว่ามันเปลี่ยนมันด้วยราคาเพราะราคามูลค่ามันเพิ่ม
เจ้าเหมือนฐานะทางเงินเฮามันก็เพิ่มขึ้นไปตัวเองมันก็ดีขึ้นแต่ว่าเฮาก็บ่ได้แบบจ่ายอย่างเยอะกว่าเดิมนะแต่ว่ามันรู้สึกมั่นคงในชีวิตมากขึ้นนะเพราะว่าเฮาเข้าใจเหมือนเข้าใจหลักการมันเนี่ยเจ้าครับและช่วงเวลาที่บิตคอยมันสวิงเนาะบางทีมันก็แบบว่าลงแบบว่าแตะลงว่าช่วงเวลาอย่างน่ะเฮารู้สึกจะใดแล้วเฮาดีลกับมันอย่างใดก็ว่าเฮารู้สึกดีใจอย่างใดลองแชร์ประสบการณ์ให้คนที่แบบว่าเปิ้นเพิ่งเข้ามาในวงการนี้ใหม่ๆก็ได้เพราะว่า Bitcoin มันสวิงเอาเรื่องเนาะถ้าคนมาจากหุ้นนี่ก็คนลุกเหมือนกันนะถ้ามันลงกันตอนนั้นช่วงนั้นที่ก่อนที่มันจะบูรันแต่ในช่วงต้นมันขึ้นไปทำออดัมไฮ 71,000 อย่างเงี้ยเนาะแล้วมันลงมากันถึง 49,000 นะผมจำรอบนั้นผมจำได้ 49,000 มันก็ในโซเชียลตอนนั้นก็เริ่มอันนี้กันละอย่างใดที่ฟังอาจารย์ตั้มก็มีสิทธิ์ไปที่ 20,000 นะตีกรอบให้ผมกำลังคิดว่าอาจารย์ตั้มบอกว่า 20,000 นะขายที่นี่นะไปซื้อ 20,000 ดีกันน้อยจะได้ทุนต่ำๆพี่เนาะนี่มันเกิดละความโลภมันเกิดละเฮาละความโลภมันเกิดละเฮาก็ว่าเดี๋ยวก่อนแต่เดี๋ยวก็ว่ากันใหม่รอตอนมะเจ้าเดี๋ยวก็กึดใหม่เพราะว่าต้องเล่าย้อนไปหน่อยผมชอบเดินตอนมะเจ้าตี 4 ตี 5ผมออกไปเดินทุกเช้าละ1 ชั่วโมงแล้วผมใช้เวลานั้นน่ะอยู่กับตัวเก่าแล้วก็ตัดสินใจคิดเรื่องต่างๆแชร์เทคนิคตัวเก่านิดหน่อยครับเพราะว่ามันได้ผลดีแล้วผมก็เลยย้อนปิ๊งมาว่าเดี๋ยวก่อนเพราะมันจะกึดเมื่อคืนเพราะฟังอาจารย์ตามเมื่อคืนหรออาจารย์ตามจ้างไลฟ์สดเมื่อคืนหรอ2 ทุ่มอย่างเงี้ยมันก็ครับแล้วก็ตีกรอบตีนั่นตีนั่นเรื่องกล้าเขาก็จ้างเหมือนกันนะเฮาก็เน้นพอคนเก่งเอาเหมือนเดิมสูตรเดิมคนที่ไม่ค่อยเก่งใจสูตรเดียวกับผมได้เฮาพอคนเก่งเอาเปิ้นตีกรอบเลยลงมาต่ำมาที่กรอบมันจะอาจจะมาถึงตรงนี้ได้แต่อาจจะแต่ว่าอาจารย์ตามอู้มก็น่าจะมีซิดนะเนาะเมื่อคืนผมได้ยินขายตอนนี้ทุนเต้าอี้ขายแล้วไปซื้อตอน 20,000 ทุน 20,000 เนาะทุนต่ำลงอย่างนี้นะครับก็เลยเบรกตัวเก่าไว้พอหัวความโลภเนี่ยมันเริ่มเกิดละเนี่ยเฮาจะมีครับไอ้ตอนราคาลงเนี่ยมีอีกส่วนตัวผมนะประสบการณ์ผมมีคือจะไปเอาราคาที่ต่ำกว่าเดิมแฮมของระเบรกตัวเก่าก่อนโอเคเดี๋ยวฟังกึดเตือเดี๋ยวมะเจ้าเนี่ยไปเดินเนี่ยเดี๋ยวว่ากันเอากันกรรมเพราะผมรู้ว่าเขาเป็นมีสติที่สุดตอนนั้นจาก Playboy แล้วก็สุดท้ายเป็นคนที่เดินจงกรมทุกเช้านะคะก็ไม่มาถึงเดินจงกรมแต่ว่าเพราะว่าพอเป็นเทรนเนอร์ตัวมันก็เหมือนคาร์ดิโอไปตัวหลายๆอย่างปืนนัดเดียวได้นกหลายตัวแล้วมันเงียบๆเจ้าเนี่ยมันมีสมาธิต้องบอกไปฝ่ายเจ้าเขาจะมีสมาธิใช่ไปกึดตรงนั้นก่อนแล้วผมก็เล่าต่อหน่อยพอไปเดินวันนั้นวันหนึ่งมะเจ้ามาหูตื่นไปเดินตามปกติแล้วก็นี่ก็ถามตัวเก่าว่าคิงเก่งขนาดนั้นเนาะคิงถ้าอยากรู้เทคนิคนั่นเทคนิคนี่อย่างการกราฟเนี่ยคิงมั่นใจขนาดนั้นเนาะนี่อู้กับตัวเก่านะครับไม่ใช่ว่าใครเนอะอันนี้อู้กับคิงเก่งงั้นมันก็คิงมีความสามารถปอมันก็คิงอย่างเงี้ยอันคิงฮู้มันก็คิงตีกรอบจ้างมันก็พอนั่นพอนี้จ้างมันก็ได้ตอบก็ได้ว่ามาจ้างมาจ้างแล้วคิงจะไปเนี่ยอันแล้วคิงมั่นใจก็แล้วราคามันจะไปที่5คิงมั่นใจก็เขาว่ามามั่นใจเฮ้ยอันโอเคอันคิงอยู่บ่ได้คิงอยู่นิ่งๆคิงต้องยะอันหยังก็ได้คำตอบอย่างนั้นก็ตัวก็ว่ามาต้องยะอันหยังถ้ามันจะลงคิงก็อยู่อย่างนั้นนะคิงก็เพราะว่าสุดท้ายแล้วปลายทางมันก็จะไปราคาที่แสนอยู่ดีนี่อู้ถึงวันนั้นนะก็บอกตัวก็อันถึงแม้คิงอย่าทุนมุกอี้แล้วคิงไม่ได้ทุนที่ 20,000 สุดท้ายเนี่ยถ้าคิงอยู่นิ่งๆมันไปถึงแสนอยู่ดีแสดงว่าอย่างน้อยเฮาก็มีความรู้มากๆพอสมควรแหละที่ทำให้เฮามั่นใจว่ามันจะไปถึงแสนใช่ครับเพราะว่ามันก็มากแล้วมันแค่พื้นฐานที่ผมเข้าใจที่ผมย้อนไปเลยว่าเข้าใจแค่ว่ามันดีมานด์ซัพพลายเงินBitcoinมันผลิตเพิ่มมาได้มันมาสามารถมาผลิตเพิ่มได้มีใครเปลี่ยนแปลงได้ผมเข้าใจมุกเข้าใจเมื่อกี้เรื่องเบสิกของ Bitcoin นะเรื่องลึกผมไม่ค่อยเข้าใจนักแต่ผมเข้าใจแบบแน่นตรงเนี้ยตรงพื้นฐานเนี้ยตรงชัดเจนเนี้ยอันเนี้ยเป็นทางให้ผมว่ามันยังใดมันต้องไปเพราะเงินมันต้องถูกผลิตเพิ่มหนี้มันยุดสร้างมาได้เพราะมันดำเนินด้วยหนี้ระบบหนี้ถึงวันเนี้ยโลกเนี้ยมันยุดมาได้ยุดก่อนมันมาได้เพราะฉะนั้น Bitcoin ก็ต้องไปเรื่อยๆพี่ฝ้ายว่า Bitcoin มันก็สอนให้เราเป็นคนอดทนเนาะเป็นคนที่เป็นสอนให้เราแบบเข้าใจตัวเองมากขึ้นแล้วก็เป็นคนอดทนน่ะอดทนต่อสภาวะที่มันจะมีนะสภาวะที่เปื้อนเฮาอาจจะบ่คบเฮาบ่อยากอู้กับเฮาพอเฮาเป็นคนผีบ้าก็มีสภาวะนั้นก่อ
อ๋อของผมนี่พอดีถ้าจะเหมือนผีบ้าอยู่แล้วนะครับ เลยไม่ค่อยมีเพื่อนนัก คือมันเป็นคนที่มันอย่างเงี้ยคือมันอาจจะตอนแรกอาจจะตึงๆไปหน่อยเข่งๆไปหน่อยมันเลยเป็นผีบ้าอยู่แล้วจะอู้กระไข่ไม่ค่อยนักแต่ก่อนหน้าบิตคอยเนี่ยผมไปสนใจเรื่องไอ้พึ่งตนเองเกษตรผมก็จะไปอู้บอกแม่บอกน้องผมนะเขาจะปลูกผักหลายๆนั้นนะเขาจะมีกินที่หันนะเขาล้มมันอย่างขึ้นมาก็ไม่ต้องกลัวละเอาอยู่เพราะนะช่วงนั้นที่อินนะครับก็จะสักคนก็หายไปกับคน2 คนพอปิ้งมาแล้วเราไปคนตีคนต่างอะไรเงี้ยมีใครอู้กับเฮาของผมตั้งแต่นั้นเป็นบ้าอยู่แล้วก็เลยรู้สึกว่าเฮาก็อยู่เอี้ยมาอยู่แล้วก็เลยพอบิตคอยซ้ำบิตคอยเฮาศึกษาบิตคอยเฮาไปอู้บิตคอยขายแล้วเขาหาว่าเราบ้าก็เลยเฮาชินแล้วเฮาบ้าอยู่แล้วอีเด้อคนทั้งนอกมองคนทั้งนอกมองว่าเฮาแบบว่าเพี้ยนอยู่แล้วเนี่ยเข่งๆเนี่ยสุดยอดเลยเนาะคนจริงจังชีวิตเนี่ยก็คือว่าเอพิโซดแรกของเฮานี่นะก็ยินดีขนาดเลยที่แบบได้ครูปิงเนาะไอ้ปิงมาเพราะว่ามันอู้กันม่วนนะอู้กันม่วนขนาดเลยอ่ะทีนี้พี่ฝ้ายอยากจะให้ไอ้ปิงอะค่ะช่วยฝากอะไรเกี่ยวกับคนที่แบบกำลังศึกษากำลังมองหาเรื่องของบิตคอยอยู่แล้วก็ช่วยทายอินอันธุรกิจเทควันโดกันเตอเพราะว่าหลายๆคนอาจจะอยากส่งลูกไปเรียนเทควันโดได้เลยครับได้เลยเอาเรื่องเกี่ยวกับคนใหม่ที่กำลังจะสนใจศึกษาบิตคอยก่อนเนาะผมว่าเรื่องเนี่ยครับเงินเฟ้อเนี่ยแหละครับเพราะมันกระทบเฮาทุกคนเนาะเฮาก็เหมือนว่าแค่ดูก็ได้ว่าราคาทองมันขึ้นตลอดเนี่ยมันมีผลกระทบนะครับแล้วก็เรื่องเงินเฟ้อแล้วก็เรื่องระบบเศรษฐกิจถึงวันนี้ที่ผมย้อนไปตะเกียครับว่ามันสร้างจากหนี้แล้วมันหยุดพิมพ์มาได้หยุดพิมพ์เงินมาได้พอหยุดพิมพ์เงินมาได้อะเงินใหม่มันก็จะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆพออย่างที่มันนักๆอ่ะเงินเก่าคือมูลค่าเงินของเฮาที่เฮามีอยู่เดิมอ่ะสมมุติเฮาเก็บไว้เป็นเงินบาทเงินอย่างเงินดอลลาร์อย่างแล้วแต่เนาะพอเงินใหม่มันผลิตเพิ่มมามันเงินที่มีอยู่เดิมมูลค่ามันก็ลดลงไปเรื่อยไอ้แบงค์พันเหมือนเดิมนั่นแหละแต่มูลค่าการใช้สอยจับจ่ายเนี่ยมันลดลงผมว่าไอ้นี่มันเป็นอย่างที่มองเห็นได้ยากมันเขาต้องศึกษาอย่างน้อยครับศึกษาอย่างน้อยแล้วนั่งย้อนกึดไปอย่างน้อยลองทบทวนอย่างน้อยถ้ามีเวลาว่างอยู่กับตัวเก่าว่าว่ะแต่ก่อนน่ะก๋วยเตี๋ยวเขากินสมัยน้อยมัน10 บาทเดี๋ยวนี้มัน40แล้วตั้งหน้ามันจะไปแหมเท่าใดวะแปลว่ามันมีอย่างนี้ผิดปกตินะครับศึกษาเรื่องพวกนี้ผมว่าจะอินแล้วก็เข้าถึงได้ง่ายแล้วก็เรื่องนะถ้าคนที่มีความรู้อย่างผมก็เรื่องดีมานด์ซัพพลายอ่ะก็คือมันมีอะไรง่ายๆก็อย่างที่มันมีนักมูลค่ามันก็น้อยอย่างที่มันมีจำกัดมีน้อยมูลค่ามันก็จะเพิ่มขึ้นตลอดขอมันเข้าใจได้แต่อันเนี้ยคือ1เรื่องระบบการเงินของโลกทุกวันนี้เนาะ2เรื่องดีมานด์ซัพพลายครับมีอันแต่จำมาได้เอาศึกษาเรื่องทฤษฎีเกมทำน้อยนึงก็ดีทฤษฎีเกมเนาะแม่นทฤษฎีเกมก็ดีทฤษฎีเกมนี้เอาแต่ผมก็ยังมาเคลียร์แต่นะพี่ว่าลองบอกผมนะตอนนี้สักหน่อยไหนๆก็อู้มาแล้วทฤษฎีเกมมันประมาณว่าคือมันเป็นทฤษฎีผลประโยชน์อะค่ะทุกคนจะต้องเข้าร่วมกับสิ่งเหล่านี้อย่างเช่น Bitcoin ใครบ่เข้าร่วมก็ตกรถนี้ไปถึงคุณจะจัง Bitcoin แค่ไหนคุณก็จะต้องเข้าร่วม Bitcoin มันเป็นทฤษฎีผลประโยชน์อย่างเช่นที่เรามี Bitcoin เจียงใหม่ขึ้นมาเราอาจจะเป็นผลของทฤษฎีผลประโยชน์ก็ได้นะมันเหมือนกับว่ามันทำให้คนนะคะต้องเข้าร่วมสิ่งนี้ซึ่งเราจะมาพูดเรื่องเหล่านี้ในอนาคตว่าแบบว่าเฮ้ยทำไมแบบหลายๆประเทศตอนนี้ถึงเริ่มที่จะอยากซื้อบิตคอยน์มากขึ้นแต่ละรัฐบาลเพราะอย่างทั้งที่เขาจังบิตคอยน์แรกๆเนาะเพราะว่ามันเขาสามารถควบคุมได้มันก็แล้วสุดท้ายเขาอย่างเปลี่ยนใจมันก็คือผลจากทฤษฎีเกมแม่นแล้วก็อีกอันนึงถ้าใครอยากที่จะเรียนรู้เกี่ยวกับบิตคอยน์ก็คือเศรษฐศาสตร์แบบออสเตรียนเนาะมันก็รัฐบาลใช่ลืมไปเลยนะแม่นอันนี้เขาก็แบบสามารถที่จะไปเสาะหนังสืออ่านได้ไบเบิลเขาชื่ออย่างก็ Bitcoin Standard Bitcoin Standard แล้วก็ต่อไปเลย Fiat Standard Fiat Standard ผมมีกูอัน Investing Bitcoin แฟนพันธุ์แท้แฟนพันธุ์แท้แล้วก็อย่างแฮมเลเยอร์มันนี่อย่างเงี้ยมีทุกอันครับ
เจ้าผมการย้ำกันว่าผมศึกษามานักแต่ว่าเนี่ยเฮาเน้นอ่านนักๆไปเถอะมันก็เริ่มซึมว่าอ๋อมันมีลำดับชั้นการเงินของมันอ๋อเงินที่เฮาใช้ปัจจุบันนี้ดอลลาร์นี่มันอยู่พี่สุดด้วยอะไรอย่างเงี้ยผมก็ไม่เคยเรียนมาก่อนนะผมก็เนี่ยหายขนาดนะครับผมว่าอาศัยเนี่ยเทคนิคเนี้ยสำหรับคนทั่วไปนะอย่างผมนี่นะอ่านหนักๆครับฟังหนักแต่พี่ฝ้ายว่าเราต้องขอบคุณความหายของเราเนาะมันทำให้เราหันตัวเก่าแล้วก็เข้าใจตัวเก่าอ่ะมันทำให้เราแบบเข้าใจตัวเองอ่ะเฮ้ยคนบางคนยังหาตัวเองบ่เจอนะอันนี้เห็นตัวเองตั้งแต่อายุแบบ10 กว่าแล้วอย่างเงี้ยแม่นครับเพราะเรื่องนี้เฮาหมูจะหมดเวลาปอมาเป็นยังอันโปรดิวเซอร์บอกว่าขอเชิญพูดต่อได้พอเรื่องนี้เรื่องความหายเนี่ยมันนึ่งอาจจะเป็นคนเหมือนผมอ่ะเป็นคนเหมือนเป็นห้องนอกกรอบมันแต่น้อยอ่ะครับนอกกรอบคือกล้าแตกแถวมันแต่น้อยอ่ะอีตัวแล้วมันเหมือนมันตรงจริตกับบิตคอยด้วยนะเพราะผมตั้งแต่น้อยน่ะผมหายขนาดเลยแล้วผมก็ออกโรงเรียนตั้งแต่ผมเรียนม.1อ่ะต้องผมเป็นเรื่องที่เล่าก่อนนะแต่ว่าตอนผมเรียนม.1ประมาณ5 รอบอะครับคือว่าด้วยความว่า3โรงเรียนแล้วก็แถม2กศนโรงเรียนม.1 เทอมโรงเรียนนี้เรียนได้เทอมก็มาจบโรงเรียนม.1 โรงเรียนที่2ก็มาจบที่3ก็มาจบเพราะว่าหายอย่างเงี้ยครับหายกล้าแล้วก็กล้าแตกแถวกล้านอกกรอบแล้วสมัยยุคนั้นน่ะสมัยผมเนี่ยใครที่มาเข้าโรงเรียนเนี่ยมันมองว่ามันแปลกมากนะครับรุ่นนั้นน่ะมันจะแบบแปลกมากแต่ผมมาสนใจผมอย่างเลยผมก็จ้างเตอร์เอาเนี่ยวันนั้นผมยังจำได้อยู่วันที่ออกโรงเรียนครูห้องว่านี่จะโอกาสเตอร์สุดท้ายแล้วเนอะอย่างเงี้ยเหมือนไปตีเบิ้ลก็อย่างไรเนี่ยแล้วก็แม่ก็มาตัวห้องแม่มันครูก็ห้องแม่มาตัวว่าเตอร์สุดท้ายแล้วเนอะจะให้โอกาสเหมือนแต่ก่อนเนี่ยก็จะมีสมุดขาวเห็นโควิดจดบันทึกว่าคุณทำความชั่วตัวเท่าใดแล้วความบดีเท่าใดแล้วไอ้ครับผมก็บอกแม่ว่าแม่มาเอาละออกเลยมาเอาละออกเลยอย่างเงี้ยผมก็ออกของเฮียนเลยครับสุดยอดเลยเนาะแล้วก็พอเรื่องการศึกษาแล้วย้อนไปมาหน่อยเพราะมันมีการเชื่อมกับการวิธีที่เฮามาเป็นเฮาถึงวันนี้เหมือนกันเพราะว่าการศึกษาแต่ก่อนในรุ่นยุคเฮาเนี่ยพี่ฟ้าสมัยเฮาเนี่ยมันเน้นแบบเพิ่งมันนั่งเพิ่งมันศึกษาอย่างเดียวกันหมดศึกษาอย่างเดียวแล้วผมเนี่ยย้อนไปว่าแต่ก่อนเนี่ยผมเนี่ยเป็นคนที่เรียนรู้แบบว่าเรียนรู้จากการลงมือทำก่อนผมสนใจผมจะลงมือทำก่อนแล้วผมก็มาศึกษาทีหลังการเรียนรู้ของผมเป็นอย่างแต่ว่าการศึกษาสมัยรุ่นเฮาเนี่ยมันเรียนรู้แบบว่าต้องศึกษาเหมือนทฤษฎีก่อนแล้วเรื่องที่เฮามาชอบก็ต้องศึกษาต้องนั่งฟังนั่นน่ะแล้วมันทำให้ผมซึ่งการเรียนรู้มันมาเหมือนคนแบบนั้นมันก็เลยทำออกมาได้บดีแล้วด้วยความผมเป็นคนนอกกรอบอยู่แล้วผมเลยแสดงออกมาด้วยความเกเรผมย้อนไปคือเข้าใจจุดตัวเก่านะพอเหมือนว่าละอ่อนคนนึงตอนนั้นมันมาฮู้เรื่องหรอกมันก็ว่ามันคือว่าตัวเก่ามันง่าวพอง่าวแล้วมันก็อยากจะเด่นแล้วมันก็เลยเอาไปเกเรมันสดไปเป็นเฮาก็เลยเป็นพี่ใหญ่ของชั้นเว้ยเป็นหยังเว้ยฮะจะต้องดูเท่ขึ้นได้เพราะเรื่องเฮียนนะมันมาได้เฮียนมาได้เพราะเฮาแต่ไม่ใช่ว่าเฮาผมง่าวจนแบบเฮียนไม่ได้นะแต่ว่าเพราะเฮาการเรียนรู้เฮาไม่ใช่แบบอันผมเลยปิ๊กย้อนว่าการศึกษาระบบที่เฮาผ่านมาเนี่ยมันก็สำคัญเหมือนกันเนาะมันทำให้แบบว่าคนมันเหมือนกันไปหมดมันกึดนอกกรอบยากแต่พอดีว่าที่ผมเป็นคนที่มันแบบชอบนอกกรอบอยู่แล้วมันสนใจมันสนโลกอยู่แล้วเฮาก็เลยกล้าเตะออกมาแล้วก็ได้ใจชีวิตได้ใจความคิดในแต่แบบสไตล์ของเขาเผชิญประสบการณ์ชีวิตแบบในสไตล์ของเขามันก็เลยหล่อเพื่อผมได้เข้าใจตัวเก่าอาจจะนักกว่าในรุ่นเปื้อนผมเพราะว่าสมัยที่ผมหายเนี่ยเปื้อนผมยังเป็นละอ่อนติ๊กๆเป็นเด็กเรียนกันอยู่เลยเด็กเนิร์ดกันอยู่เลยแต่ผมออกไปเผชิญโลกแล้วอย่างเงี้ยครับอย่างประมาณนี้ครับขอบคุณที่แบบว่าช่วยแชร์ประสบการณ์ดีๆนะคะเพราะเราเข้าใจว่าทุกคนนะคะก็เรียนรู้จากความผิดพลาดในแต่ละช่วงอายุอยู่แล้วเนาะความผิดพลาดมันก็ทำให้เราเติบโตเนาะบางทีกับว่าอาจจะไม่ใช่ความผิดพลาดนะพี่ฝ้ายมองว่าคนแบบนี้ถ้าไปอยู่อเมริกาก็จะเป็นอีกแบบนึงเลยเพราะว่าที่อเมริกาถ้าเขาเก่งเรื่องไหนเขาก็จะสนับสนุนเขาเรื่องนั้นไปเลยครับแต่ว่าพอมาอยู่ในอันนี้ของเฮาระบบการเรียนของเฮาใช่ค่ะแล้วก็อย่างก็จะบอกว่าความบุคลิกของความขบถเนี่ยค่ะกับบทเนี่ยมันเป็นบุคลิกพี่ฟ้ารู้สึกว่ามันเป็นบุคลิกของบิตคอยเนอร์เพราะว่ามันมีการตั้งคำถามมันมีความคิดต่างอยู่ดังนั้นก็คือบิตคอยเนอร์น่าจะมีบุคลิกภาพเหล่านี้อยู่ส่วนใหญ่ที่เคยคุยตัวนะแม่นครับแล้วก็เป็นคนที่แถมอันนึงหรือว่าเป็นคนที่เปิดใจเนาะพร้อมเรียนรู้อย่างสิ่งใหม่ๆคือบ่ค่อยคือเปิดรับเพราะมันบิตคอยน์เป็นเรื่องใหม่
แม่น แต่คนส่วนใหญ่จะพอผ่านศึกษาอย่างมาแบบไหนก็จะแบบเชื่อในสิ่งนั้นเชื่อในแบบเดิมได้ง่ายกว่าอย่างที่มาใหม่ก็ค่อนข้างต่อต้านเนี่ยเปิดใจยากคนส่วนใหญ่นะครับที่เจอมา แต่ว่าชาวบิตคอยเขาเนี่ยเหมือนว่าสังเกตหลายๆคนที่อู้ตัวก็จะพร้อมที่จะเรียนรู้อย่างใหม่ เจ้า ๆแล้วก็ศึกษา ค่ะวันนี้ก็เฮาอู้กันมาเพลินขนาดเลยเนาะแล้วก็เอพิโซดแรกตัวแล้วก็พี่ฝ้ายเนี่ยรู้สึกแบบแฮปปี้มากเลยที่ได้มาฟังประสบการณ์ของแบบบิตคอยเนอร์ในเจียงใหม่เนาะแล้วก็แบบเป็น ผมก็ยินดีมาก เป็นแบบเป็นคนแรกที่เฮารู้สึกว่าเฮ้ยเหมาะสมแล้วนะคะที่จะมาเป็นเป็นแขกรับเชิญของเฮาวันนี้เนาะแล้วก็ขอบคุณจันนักเลยแล้วก็อันช่วยบอกกำล้อว่าอันเทควันโดเนี่ยอยู่ที่ไหนคะ อ๋อผมเปิดยิมของตัวเก่านะครับผมเปิดยิมอยู่ที่แถวพอมเมนาดาแต่เดี๋ยวนี้มันเจ๊งแล้วเนาะพอมเมนาดามันล้าง เจ้า แล้วก็ก่อนถึงจะการเจริญนะครับ เจ้า ในบ้านผมเนี่ยผมอยู่ชั้น2แล้วก็จะรุ่มกับเป็นยิมครับเปิดยิมตรงนั้นเปิดยิมของตัวเก่าเพราะว่ารู้สึกว่ามันสบายดีเราไม่ต้องเดินทางเราลงบ้านมาเราก็สอนเลย สุดยอดเลย แล้วเราไม่ต้องแบบเสียเวลาเสียค่าน้ำมันไปเดินทางเราจะได้มีเวลามาศึกษาบิตคอยเพิ่มค่าน้ำมันเราได้มาซื้อบิตคอยเพิ่มอีกอ่ะ อันเหรอโอ้เป็นคนอันตอดฟูนะคะ แล้วก็มีเวลาเหลือนักไงเราจะได้ทำอย่างที่เราต้องการที่อยากทำ เจ้า อะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็ก็ฝากตัวเองนะครับถ้าใครอยู่แถวนั้นแล้วก็มีลูกมีหลานอยากมาเฮียนนะครับผมก็สอนที่หั่นเนาะก็ห้องค่านึงก็มาเกิน12คนครับเพราะห้องมันไม่ได้กว้างนัก เจ้า ครับ สอนคนเดียวเลยก่อกับว่ามี สอนคนเดียวเลย ที ครั มงาน สอนคนเดียวเลยครับเป็นห้องแอร์ครับห้องแอร์มีเครื่องฟอกวันนี้เชียงใหม่เขาจะมีฝุ่นเนาะ เจ้า แล้วก็มีห้องแอร์มีเครื่องฟอกเขาอู้มาถึงขนาดนี้เขาบอกก็เฮียนบอกอย่างไปตัวรายละเอียด จ่าย ไป ไล ตัว นิ่งได้ก่อได้กะ เอาได้เลยครับได้เลย กะ ได้เลย ถ้าใครจะจ่ายอะไรแต่ว่าผมไม่ได้ทำตั้งนานคือทำมาเป็น แต่ว่าเดี๋ยวถ้ามันมีคนขึ้นตังค์เนี่ยมันจ้างคนเดียวมัน แม่น ได้ เรียน ได้บ่ต้องห่วงทีมงานเขาช่วยได้ เดี๋ยวทีมงานจัดการให้ ใช่ครับจ่ายได้รายนี้ได้ คอสตัวใดจะส่งลูกส่งหลานไปเฮียนนี่ตัวใด ไหน คะ อู้มาถึงนี้แล้ว มา แม่ ถึงขนาดนี้ละ ครับมากักกันแล้วเนาะ เออ 1,500ต่อเดือนนะครับ แต่เขาบอกก่อนว่าของผมเป็นสไตล์บิตคอยเนอร์เนี่ย กี่วันน่ะ1,500นี่กี่วันสุมาเตอร์ มีแค่เสาร์อาทิตย์ตัวเอง เจ้า เขียมนะครับเขียมเนอะ เจ้า มีแค่เสาร์อาทิตย์ตัวเองนะครับ เสาร์อาทิตย์เนอะ แต่มันก็จะประมาณถ้าเขาขึ้นเป็นเตื้อส่วนใหญ่ก็จะ8เตื้อต่อเดือนเพราะประมาณเดือนละ8เตื้อเนาะเสาร์อาทิตย์อะเนาะครับ1,500ต่อเดือนแล้วก็เวลานะครับเอาเวลาตัวเนาะ เจ้า 3 โมงถึง 4 โมงแล้วก็4 โมงถึง5 โมงนะครับมีแค่นี้มาสอนนักนะครับเจ้าแล้วก็อันอย่างก็ฟิตเนสนี่หรอจิมนี่หรอ ฟิตเนสนี่ส่วนใหญ่นี่เป็นผู้ใหญ่ครับส่วนใหญ่ เจ้า เป็นผู้ใหญ่ แต่ก็สอนละออนได้นะครับ แต่ว่าส่วนใหญ่เนี่ยจะเป็นที่มาสอนเนี่ยเป็นผู้ใหญ่ที่จริงผมมีประสบการณ์เรื่องไอ้ฟิตเนสนี่ผมอยากจะแชร์เลยนะเพราะว่าผมก็ล้มลุกคลุกคลานมาก่อนแต่อาจจะเวลาจะแบบพอเพราะผมออกกำลังกายมาเป็น10 ปีเหมือนกัน แล้วผมก็ ป้ายยาไว้ก่อนป้ายยาไว้ก่อน ผม เพื่อ ลอง เอพิโซดต่อไป ผมลองไปทางที่ผิดมาหมดละจนกว่าผมจะมาจับจุดได้ว่าวิธีที่ถูกต้องหลักการที่ถูกต้องความพอดีเนี่ยมันอยู่จุดนี้นี่ว่า ผมใช้เวลา6 ปีกว่าผมจะเข้าตีทุกวันนี้ไอ้ กว่าจะมีหุ่นที่แบบว่าเขาพอใจกว่าจะมีซิกแพคอย่างเงี้ยถึงวันนี้เดี๋ยวแปะหูไว้ซิกแพค โอเคเลยโอ้โหสุดยอด แล้วผมใจอู้ไปได้เขาต้องมี proof of work ต้อง แม่น โช เขา ว์ ต้องมี proof of work ผมมีกว่าเขาจะมีหุ่นได้แบบว่าที่พอธรรมชาตินะครับต้องพูดด้วยความภูมิใจธรรมชาติกว่าจะสู้ได้มาถึงวันนี้ครับก็ใช้เวลาพอสมควรมีประสบการณ์พอสมควรมีอย่างจะแชร์นักเลย แต่วันนี้เอาประมาณนี้ก่อน เดี๋ยว แล้ว จี ก็ บไว้ก่อนจีบไว้ว่าเดี๋ยวมาใหม่ ครับ เนอะมาแฮมเนอะ มันม่วนอ่ะเดี๋ยวเนี่ยพออู้ไปมันม่วนจะไปมายกไม้ยกมือกี่เวลาอย่างเนอะจะเป็นมันม่วนเอาไป มาปิ๊กบ้านแล้วอ่ะ แม่นอู้ไปว่ามันม่วนตอนแรกก็เก่งโอ้โหตื่นเต้นอู้ไปว่าม่วนติดลมเปิดเบียร์มาผมพูดกระป๋อง คอมเริ่มแห้ครับแล้วก็ปิ๊กมาเรื่องเทรนครับผมก็เทรนคนใหญ่ครับก็ละออนก็เทรนเนาะเทรนได้แล้วก็กล้าเทรนเนี่ยก็จะปกติชั่วโมงละ500ครับชั่วโมงละ500ก็ประมาณ12 เตื้อข้อแรกคือเริ่ม12 เตื้อครับ12 เตื้อเขาจะสอนเปิ้ลหมดเลยว่า สอนจะได้แม่นครับสอนจากประสบการณ์ที่เราเคยผ่านมาก็ว่าถ้ายังได้นะครับแล้วก็กินยังได้เราจะมี mindset ในการกินในการแบบว่าดีลกับเก่าการจิตใจเรื่องจริงเพราะมันหลายอย่างเนาะผมไม่ค่อยเน้นหลักการนักแต่ผมจะถ้าผมนะถ้ามีคนสนใจเทรนกับผมได้นะผมจะบอกประสบการณ์ที่ผมดีลกับตัวเก่าในเรื่องจิตใจในความอยากอาหารเขาจะดีลกับมันอย่างใดต่อรองกับมันอย่างใดอย่างเงี้ยเป็นประสบการณ์ที่ผมผ่านมาหมู่เนี้ยเจ้า
จะถ่ายทอดฮือแต่ส่วนใหญ่อ่ะนี่ก็อู้ในความน้อยใจนิดนึงส่วนใหญ่เจอมันก็สักกรรมนึงอ่ะเปิ้นมาสักกรรมนึงเปิ้นก็ย้างละ ว่าส่วนใหญ่คนส่วนใหญ่มันอีดอ่ะมันใช่เรื่องม่วนอ่ะมันอีดอะไรอย่างเงี้ยส่วนใหญ่ถ้าอยู่มันเหมือนกับมาเมาส์กันนี่ครับเป็นเมาส์กันมันม่วนแล้วกูวันนี้ไอ้กินข้าวกี่มื้อมีการฟาสติ้งไหมหรือยังไงผมมาจุดนี้ผมทำได้หมดแล้วครับได้หมดผมจะทำได้ทุกอย่างเป็นเครื่องมือผมแล้วเพราะผมเข้าใจหมดทุกอย่างผมเคยลองทำมาหมดแล้วถ้าวันไหนสมมติผมยกตัวอย่างเนาะวันไหนผมมีวันนี้เป็นน้ำจิ้มเบาๆก่อนเนาะวันไหนผมมีสมมติวันนี้ผมมีปาร์ตี้แมลงเนี่ยผมคิดว่ามาคุยพอดแคสต์ครับพี่ฝ้ายวันนี้แมลงไหนๆก็ออกมาหน้ายาไปกินนั่นกินนี่เนาะผมก็จะหูละเมื่อเช้าเนี่ยผมก็จะกินแค่เบาๆกับไข่3 ฟองแก้วมังกรแล้วก็มาตอนที่ตะกี้มาก็กินเป็นซุปกระดูกแล้วก็ไอหัวไชเท้ามันอยู่ท้องแล้วเดี๋ยวมื้อแมลงเนี่ยเราก็จะมากินแบบที่เราอยากกินอันนี้มันคือการวางแผนก่อนแล้วมันก็จะได้ทั้งความสุขที่เราเรื่องที่เราอยากกินแล้วก็ได้หุ่นทำไปตัวได้สุขภาพไปตัวมันจะเหมือนเรื่องประมาณว่าคนที่เขานักธุรกิจนักลงทุนเนี่ยเพิ่งก็ต้องวางแผนก่อนต้องจะได้ทุกๆอย่างไปพร้อมกันคือได้สุขภาพนะได้หุ่นที่ดีได้สิ่งที่เราอยากกินตัวแต่แน่นอนแหละมันต้องพอดีมันต้องบาลานซ์ประมาณนี้ครับเป็นคนที่สามารถบาลานซ์ชีวิตได้ค่อนข้างดีเลยนะมีสุขภาพที่ดีใช่ไหมคะมีเขาเรียกว่าอะไรสุขภาพใจได้สุขภาพจิตที่ดีสุขภาพจิตสุขภาพใจสุขภาพทางการเงินสุขภาพทางการเงินก็ดีแม่นแต่ว่าผมว่าแต่พออู้ถึงตรงนี้ย้อนมานะผมว่าเรื่องไอ้ตรงสุขภาพจิตเนี่ยสำคัญอันดับหนึ่งเลยมันเป็นฐานที่จะไปต่อเรื่องอื่นๆถ้าเหมือนเรื่องสุขภาพจิตเรื่องสติเนี่ยถ้าเราแบบว่าเข้าใจมันแล้วเราฝึกมันแล้วเราอยู่ทำความเข้าใจตัวเองมากขึ้นลึกซึ้งขึ้นเนี่ยมันจะเป็นพื้นฐานที่เราไปข้องเกี่ยวกับเรื่องอื่นเนี่ยมันก็จะแบบพอดีไปอย่างหมดอ่ะมันก็จะไม่ค่อยเกินเราจะเข้าเกี่ยวกับมันด้วยความสิ่งที่มันถูกต้องเนี่ยมันจะมานักเกินไปมันจะพอดีครับเพราะมันเริ่มจากฐานตรงนี้ก่อนถ้ามันมีสติแล้วมันไปเรื่องอย่างนั้นมันก็เนี่ยมันจะความโลภการลมมันอย่างเงี้ยมันจะเข้ามาครอบงำมาเฮาโอเควันนี้เราจะปิดด้วยมีสติแล้วก็ทำในสิ่งที่ถูกต้องใช่ครับนะโอเคค่ะขอบคุณเจ้านาคเจ้าขอบคุณครับ